ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรมเทรดของ Exness นะครับ Exness Terminal ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับตัวของ TradingView แต่อินดิเคเตอร์ก็จะมีน้อยกว่าบ้างแต่ที่สำคัญก็คือมีฟังก์ชันบางอย่างที่เราต้องซื้อถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของ TradingView แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวของ Exness Terminal เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ฟรีนะครับซึ่งวันนี้ผมจะอธิบายก็จะมีในส่วนของแถบเครื่องมือทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการใส่อินดิเคเตอร์วิธีการเปลี่ยนตัวของกราฟและการซื้อการขายว่าทำอย่างไรแล้วข้อดีอีกอย่างก็คือถ้าเกิดว่าคุณเทรดด้วยตัวของ Exness Terminal โดยตรงเนี่ยคุณสามารถที่จะคำนวณล็อตไซส์หรือว่าทำคำสั่งซื้อขายได้ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่าตัวของ Exness Terminal เองเนี่ยทำงานผ่านตัวของเว็บเบราว์เซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือว่าตัวของ Microsoft Edge ก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันจึงไม่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวของแอปหรือว่าต้องลงโปรแกรมก่อนเหมือนกับ MetaTrader 4 และ MetaTrader 5เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าแต่ละส่วนนั้นมีอะไรบ้างและข้อดีข้อเสียของมันเป็นอย่างไรแล้วตอนท้ายสุดเนี่ยผมจะสรุปให้ฟังว่าวิธีการใช้งานแบบไหนที่โอเคสำหรับตัวของ Exness Terminal บัญชีประเภทไหนหรือว่าวิธีการเทรดแบบไหนที่ใช้ Exness Terminal แล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกสุดเรามาดูวิธีการเข้าตัวของ Exness Terminal กันนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยก็ให้คุณเข้าในส่วนของเว็บไซต์ของ Exness ก่อนแล้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคุณก็จะเข้ามาที่บัญชีของฉันและจะมีตัวหนังสือคำว่า Trade อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือตัวที่เราจะใช้เข้าเทรดตัวของ Exness Terminal นั่นเองตัวนี้เลยนะเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกเทรดตรงนี้นะครับแล้วเขาจะขึ้นมาว่าเป็น MetaTrader หรือว่าตัวของ Exness Terminal ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Exness Terminal ตลอดคุณก็สามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยใช้ Terminal นี้ตลอดเวลาแล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนกลับได้นะครับในการตั้งค่าในภายหลังได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้คุณคลิกตัวของ Exness Terminal เลยอันนี้ก็คือหน้าตาตัวของเว็บ Exness Terminal นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองก็จะเป็นแท่งสีเหลืองแล้วก็จะมีส่วนประกอบต่างๆซึ่งอันดับแรกสุดเราจะไปดูตัวของแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายมือกันว่ามีอะไรบ้างแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายมือนะครับคุณก็จะเห็นว่าจะมีแสดงแถบเครื่องมือทางการเงินที่อยู่ทางด้านซ้ายสุดเราก็คลิกออกมานะครับตรงนี้ก็จะมีคู่เงินต่างๆให้เลือกในการเทรดหรือว่าจะเป็นในส่วนของสินทรัพย์อื่นๆเช่นดัชนีคริปโตก็มีเช่นเดียวกันให้เราคลิกไปที่ด้านบนนะครับตรงนี้ทาง Exness เองก็จะมีลิสต์เอาไว้อยู่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเทรดอะไรดีก็สามารถที่จะเลือกตัวของยอดนิยมได้เลยอันแรกสุดนี้นะยอดนิยมนี้ก็คืออะไรก็คือตัวคู่เงินหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคนเทรดค่อนข้างที่จะเยอะเขาก็จะลิสต์มาให้เลยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นก็สามารถที่จะใช้ตัวของลิสต์นี้ก็ได้ก็คือเทรดเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในลิสต์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีคู่หลักก็คือตัวของเมเจอร์ที่เราเรียกกันหลายๆคนก็อาจจะงงว่าตัวเมเจอร์มีอะไรบ้างทาง Exness เขาก็ลิสต์มาให้ดูเลยแล้วก็ยังมีในส่วนของโลหะคริปโตดัชนีหุ้นเราก็สามารถเลือกที่จะเทรดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเทรดเองโดยที่เราจะไม่ใช่ลิสต์พวกนี้เราก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปในค้นหาได้เลยสมมุติว่าผมจะเทรดตัวของ Euro USD ผมก็พิมพ์ EUR USD เข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เนาะเราก็สามารถที่จะคลิกได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Euro USD เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเทรดสมมุติว่าเป็น US 500หรือว่า SPP นะครับ US SPX Index 500เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็คลิกมันก็จะเปิดกราฟใหม่ขึ้นมาด้านบนทางด้านขวาให้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เริ่มต้นก็ผมแนะนำว่าใช้ลิสต์ก็ได้นะครับก็เทรดตัวของรายการยอดนิยมไปก่อนวิธีการก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้ตัวของลิสต์ตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแสดงกราฟแสดงผลแบบที่เห็นอยู่ด้านขวามือขึ้นมาเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกได้ทุกคู่เงินเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นเมื่อเราได้คู่เงินที่เราต้องการใช้เทรดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ย่อตัวของเครื่องมือการเงินตรงนี้ปิดไปก่อน
ราะว่าเราก็ใช้งานเป็นหลักที่ตัวของแอปชาร์ตต่างๆนะครับเราจะไม่ได้ใช้ตัวของคู่มือการเงินเป็นหลักต่อมาเรามาดูส่วนที่2ก็คือตัวของชุดเครื่องมือที่เขามีให้ใน Exness Terminal นะครับอันแรกสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเคอร์เซอร์นั่นเองจะมีแบบตัดกันมีแบบจุดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของลูกศรเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้เลือกตัวอุปกรณ์ต่างๆในกราฟหรือว่าตัวของ Indicator ในกราฟก็สามารถที่จะใช้ลูกศรได้แล้วก็ยังลบก็จะลบสิ่งที่เราเขียนเข้าไปในกราฟนะครับอันนี้เราก็ใช้ค่า default ก็คือตัดกันอันที่2ก็เป็นแถบเครื่องมือที่เหมือนกับตัวของ Trading View เลยก็คือจะมีในส่วนของเส้นแนวโน้มเส้นต่างๆสามารถที่จะเลือกสมมุติว่าผมจะใส่ Parallel Channel ผมก็เลือกแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็สามารถที่จะตีเข้าลงกราฟได้เลยวิธีการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็เป็น drag and drop ธรรมดานั่นเองอันที่3ก็คือตัวของ Fibonacci อันที่4ก็จะเป็นในส่วนของ Pattern ของ Elliott Wave ต่างๆ Head and Shoulder Pattern ABCD Pattern AXBCD ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาย Price Action ก็จะใช้เยอะนะครับสำหรับคนที่เทรดด้วยตัวของ Elliott Wave นั่นเองต่อมาก็จะเป็นตำแหน่งซื้อตำแหน่งขายคาดการณ์รูปแบบแท่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเรา back test หรือว่าเราทำการซื้อขายจำลองเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการวาดลงไปในกราฟได้เลยนะครับสมมุติว่าผมกดตำแหน่งซื้อแบบนี้เป็นต้นมันก็จะเป็นตัวของการซื้อขายแบบนี้ให้เราสามารถที่จะคลิกดูได้เลยนะครับอันถัดมาก็คือตัวการเขียนต่างๆทั้งเครื่องหมายลูกศรสี่เหลี่ยมผืนผ้าวงกลมวงรีก็เอาไว้เขียนในกราฟนั่นเองอันนี้ก็สามารถที่จะไปลองเล่นดูได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็คือเราเลือกที่ตัวของสมมุติว่าเราวาดวงกลมแล้วเราดับเบิลคลิกก็จะมีเส้นขอบมีตัวอักษรอะไรสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้หมดแล้วก็อันถัดมาก็คืออีโมจินะครับก็สามารถที่จะคลิกใส่เข้าไปในกราฟได้เช่นเดียวกันต่อมาก็คือการวัดขยายเข้าซูมเข้าซูมออกเราคลิกปุ๊บคลิกแล้วก็กดซูมได้นะครับมันก็จะเป็นขยายเข้าขยายออกนั่นเองหรือว่าเราจะใช้ตัวของเมาส์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเทรดในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตก็สามารถที่จะใช้นิ้วในการซูมเข้าซูมออกได้ปกติโดยที่ไม่ต้องมากดตัวของแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอันถัดมาก็คือตัวของแมกเนตนะครับแม่เหล็กอ่อนค่าแม่เหล็กแข็งแกร่งตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการล็อกโหมดการเขียนนั่นคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนอะไรลงไปในกราฟเรากลัวที่จะไปกดโดนหรือว่าเคลื่อนย้ายตำแหน่งของมันเราก็สามารถที่จะกดล็อกได้พอกดล็อกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสมมุติว่าผมไปคลิกที่ตัวของวงกลมหรืออะไรมันก็จะลบไม่ได้นะครับแล้วก็ล็อกรูปวาดทั้งหมดนะครับผมล็อกรูปวาดทั้งหมดก็คือถ้าผมคลิกไปที่วงกลมตรงนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื่อนอะไรมันได้ละอันสุดท้ายก็คือในส่วนของการซ่อนต่างๆถ้าเกิดว่าเราเทรดแล้วเราวาดเครื่องมือหรือว่าวาดอินดิเคเตอร์ไว้ใส่อินดิเคเตอร์ไว้แต่เราไม่อยากที่จะเห็นการวาดตอนนี้เราอยากจะเห็นแต่อินดิเคเตอร์เราก็สามารถที่จะเลือกตัวของซ่อนการวาดได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูแต่ตัวของอินดิเคเตอร์เราไม่อยากเห็นการวาดเราก็สามารถที่จะซ่อนอินดิเคเตอร์ทั้งหมดได้แล้วสุดท้ายก็คือการซ่อนทั้งหมดนั่นเองต่อมาก็จะเป็นในส่วนของถังขยะนะครับก็จะมีทั้งลบการวาดหรือว่าลบอินดิเคเตอร์ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันตรงนี้ก็คือแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายสุดต่อมาเราจะมาดูตัวของแถบที่อยู่ด้านบนแถบที่อยู่ด้านบนนะครับก็คือตัวของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราเปิดกราฟเอาไว้เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกได้เลยถ้าเราไม่ต้องการกราฟไหนเราก็เพียงแค่กดกากบาทที่อยู่ด้านซ้ายอันเล็กๆกดปุ๊บมันก็จะหายไปทันทีอันนี้ก็เป็นตัวของแถบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับในส่วนตัวของกราฟเองค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับมือใหม่นั่นก็คือเปิดมาเนี่ยคุณจะเห็นกราฟเป็นสีเหลืองกับเป็นแท่งกลวงๆแบบนี้เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็นว่าตัวของบอดี้ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของสีเขียวกับสีแดงตัวของกราฟเนี่ยมันก็ยังเป็นกลวงๆแบบนี้อยู่นะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นค่าพื้นฐานที่ทางตัวของ Exness Terminal ทำเอาไว้วิธีการเปลี่ยนก็คือเราจะคลิกไปที่ตัวแรกแท่งเทียนแบบกลวงตรงนี้นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนธรรมดาเมื่อเราเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนธรรมดาเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นในส่วนของแท่งเทียนปกติละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบสีสันก็ไปเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนธรรมดาก่อนที่จะเริ่มต้นเทรดนะครับตรงนี้ตัวของแท่งเทียนก็จะเห็นได้ว่ามีให้เลือกหลายแบบนั่นก็คือตัวของบาร์แท่งเทียนแบบกลวงเส้นแสดงพร้อมจุดเส้นระดับพื้นที่ HLC Area เส้นฐานคอลัมน์สูงต่ำแล้วก็ไฮเกนอาชิซึ่งให้มาค่อนข้างที่จะครบครันพอสมควรสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยในส่วนถัดมาก็คือในส่วนของตัว Indicator นะครับ Indicator ก็อย่างที่เห็นว่ามีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงเพราะว่าอินดิเคเตอร์ที่เขาให้มาก็คือเป็นตัวของอินดิเคเตอร์ยอดนิยมที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับอย่าง Bollinger Band เราก็สามารถกดเข้าใส่ไปได้ Chop Zone Chop Stick Index Directional Movement Direction Channel ซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะใส่อินดิเคเตอร์ได้ไม่จำกัดไม่เหมือนกับตัวของแผนฟรีของ TradingView นะครับแผนฟรีของ TradingView จะใส่ตัวของ Indicator ณ ปัจจุบันน่าจะได้แค่2ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ใส่ได้ค่อนข้างที่จะเยอะถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวของ Custom Indicator หรือว่า Indicator ที่ผู้พัฒนาอิสระเอามาใส่ไว้สคริปต์ให้เราใช้งานแต่ก็เพียงพอสำหรับในการเทรดสำหรับมือใหม่ผู้ที่เริ่มต้นหรือว่ามืออาชีพที่ใช้ตัวของ Indicator พื้นฐานเป็นหลักหรือว่าคนที่ใช้ในส่วนของ price action ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันตัวของ Indicator ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วสามารถที่จะดับเบิลคลิกที่ตัวของ Indicator แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดเช่นเดียวกันอันนี้ผมลบทิ้งก่อนนะตัวของหน้าตาของแท่งเทียนก็จะเป็นประมาณนี้เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกที่แท่งแล้วเลือกตัวของบอดี้เส้นขอบไส้เทียนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสีได้เลยนะครับตัวของเส้นสถานะก็มีมาให้ครบนะครับทั้งหัวเรื่องคำอธิบายราคาเปิดสูงต่ำค่าเปลี่ยนแปลงของแท่งแล้วในส่วนของมาตราส่วนก็จะเป็นการวางตำแหน่งสเกลเป็นอัตโนมัติสมมุติว่าเราซูมเข้าไปแบบนี้และเราอยากให้หน้าตากราฟกลับมาเหมือนเดิมเราก็กดอัตโนมัติด้านขวาได้เลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวของสเกลมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามการซูมเข้าซูมออกของเราโดยที่ทำให้ดูง่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับต่อไปก็คือตัวของเทมเพลตการชี้วัดตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราใส่อินดิเคเตอร์ใส่อะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเซฟเอาไว้ใช้งานที่หลังได้เช่นเดียวกันต่อมาก็คือการเลือกหน่วยเวลาทั้งหลายนะครับเวลาที่เขามีให้เลือกก็มีทั้ง1นาที5นาที15นาที30นาที1ชั่วโมง4ชั่วโมง1วัน1สัปดาห์1เดือนซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีตัวของนาทีที่เป็นคัสตอมให้เราเลือกเราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าข้างล่างก็สามารถที่จะเลือกตัวของ3นาที1นาที5วันก็ได้หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือในส่วนของการเลือกเวลาก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะครบแล้วตัวของราคาก็มาครบนะครับเพราะว่าตัวของ Exness เองก็ใช้ฟีดราคาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรข้อสำคัญต่อไปที่ผมจะพูดถึงที่ตัวของ Exness Terminal ทำได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ตรงใจใครหลายๆคนนั่นก็คือในส่วนของ Replay นั่นเองหรือว่าการ Backtest หรือว่าการเล่นแท่งเทียนในอดีตนะครับซึ่งตัวของ Exness Terminal เนี่ยสามารถ Replay ได้ทุก Time Frame เลยไม่ว่าจะเป็น1นาที5นาทีหรือว่า3นาที1วัน1ปีอะไรก็สามารถที่จะ Backtest ได้หมดซึ่งตรงนี้จะแตกต่างกับตัวของ TradingView เพราะว่า TradingView ถ้าเกิดว่าคุณจะ Backtest ยังไงคุณต้องเสียเงินซื้อในส่วนของplus หรือว่า essential ของเขานะครับถึงจะ backtest ได้แล้วตัว backtest ของเขาเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของการจำกัดช่วงเวลาไว้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวของ Exness เนี่ยก็จะทำให้ง่ายค่อนข้างที่จะง่ายเราเล่นสามารถที่จะ backtest ได้เลยเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่ต้องการที่จะทดสอบกลยุทธ์ของตัวเอง
ว่ากลยุทธ์ของตัวเองเนี่ยดีไหมสามารถที่จะทำกำไรได้หรือเปล่าในอดีตที่ผ่านมาตัวของ Ednext Terminal เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรเลยทีเดียวก็ไปลองเล่นกันนะครับตัว Backtest นี่ก็ไม่ได้เสียเงินอะไรเพิ่มแค่เรามีตัวของบัญชีของ Ednext เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีบัญชีสามารถที่จะเปิดบัญชีผ่านลิงก์ที่อยู่ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสิทธิพิเศษก็คือคุณจะได้รับเงินคืนทุกครั้งที่เทรดเฉพาะลิงก์ที่อยู่ในวิดีโอนี้เท่านั้นต่อไปในส่วนของอ่า Backtest ก็จะมีอยู่เท่านี้ต่อมาก็คือวิธีการซื้อขายของ Ednext Terminal Ednext Terminal นะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเราสามารถที่จะเลือกเซลล์หรือว่าเลือก Buy โดยที่คลิกไปได้เลยนะครับสมมุติว่าเราคลิกเซลล์เราก็สามารถที่จะกดยืนยันคำสั่งเซลล์หรือว่าคลิก Buy ก็สามารถที่จะกดยืนยันคำสั่ง Buy ได้เลยแล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็นการซื้อการขายด้วยจำนวนเท่าไหร่จะมีให้เลือกเป็น Lot Size อันที่2ก็คือในส่วนของปริมาณสกุลเงินนะครับอันที่3ก็คือปริมาณหน่วยนั่นเองซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลยอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมเลือกตัวของปริมาณสกุลเงินผมอยากจะเทรดสัก10เหรียญแบบนี้เป็นต้นเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ปริมาณหน่วยก็ใช้งานก็ค่อนข้างที่จะง่ายธรรมดาเราก็ใช้ตัวของปริมาณล็อตกันแล้วก็จะมีในส่วนของ stop loss take profit นะครับ stop loss ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นมูลค่าเงินได้ซึ่งตรงนี้ก็ดีสำหรับคนที่ต้องการที่จะเสียเงินเท่าที่เราตั้งเกณฑ์เอาไว้สมมุติว่าผมจะเข้าที่ 0.1 ล็อตแล้วผมจะตั้ง stop loss สัก10เหรียญแบบนี้เป็นต้นลบ10เหรียญอันนี้ก็จะเห็นว่าตัวของ stop loss เราเนี่ยก็จะเลื่อนไปอยู่ข้างล่างแล้วถ้า 0.1 ล็อตตัวของ stop loss ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าล็อตเราเพิ่มขึ้นมาเป็น 0.3 ล็อตคุณก็จะเห็นได้ว่าคุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็เลือกตัวของราคาให้ตรงกับกราฟของเราได้สมมุติว่าเราอยากจะที่ stop loss ที่จุดต่ำสุดตรงนี้เราก็ลองเลือกล็อตดูก่อน0.4 ล็อตละกันให้มันเสียสัก8เหรียญมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเช็คจากตรงนี้ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ 10,000 เหรียญเพราะฉะนั้น 2% ของเราก็คือ200เหรียญเราก็พิมพ์ไปก่อนเลยว่าเราเสียได้สูงสุด200 USD นะพอเราเสียได้สูงสุด200 USD เนี่ยให้เราทำการเพิ่มหรือว่าลดล็อตลงมาอย่างนี้คุณก็จะเห็นได้เลยว่าตัวของเส้น stop loss เราก็เพิ่มล็อตไปเรื่อยๆนะครับจนเส้น stop loss ไปอยู่ตรงที่เราต้องการแบบนี้ก็คือถ้าโดน stop loss คุณก็เสีย 2% ทุกครั้งที่เทรดเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่คำนวณล็อตไซส์ไม่เก่งหรือว่าอยากจะใช้ money management ที่เขาบอกว่ามันต้องเสีย 2% ทุกครั้งที่เทรดแบบนี้เป็นต้นคุณก็สามารถใช้ตัวของ terminal ได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยอันดับแรกสุดก็คือไปเลือกตัวของจำนวนเงินที่จะเสียก่อนอย่างมี10,000 เหรียญก็ลบไป200แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เพิ่มล็อตหรือว่าลดล็อตจนกว่าตัวของเส้น stop loss จะอยู่ในราคาที่เราต้องการนั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งในการใช้ตัวของ Ednext Terminal เพราะว่าการคำนวณ lot size ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้Terminal ตัวนี้คุณต้องนั่งคำนวณเองนะครับหรือว่าใช้ตัวของเครื่องคิดเลขในการคำนวณ lot size แต่ตัวเนี้ยคุณก็แค่เพิ่มล็อตแล้วก็ลดล็อตจนกว่าตัวของเส้น stop loss จะไปอยู่ที่ราคาที่เราต้องการพอเราได้แบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็กด buy ได้เลยพอคุณกด buy เสร็จสิ้นเรียบร้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะไปอยู่ใน terminal ด้านล่างนะครับจะเขียนว่าเปิดแล้วตรงนี้นะเราก็เห็นเป็น XAU USD buy แบบนี้เป็นต้นเราก็สามารถที่จะกดปิดถ้าเกิดว่ากดปิดก็คือกำไรขาดทุนเราจะดูที่ด้านขวาเลยตอนนี้ลบอยู่52เหรียญ45เหรียญแบบนี้เป็นต้นเราก็สามารถที่จะเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะครับและเราก็ยังสามารถที่จะกดคำสั่งซื้อแบบซื้อขายล่วงหน้าได้เช่นเดียวกันวิธีการกดคำสั่งซื้อแบบซื้อขายล่วงหน้าก็คือคลิกไปตรงนี้นะครับด้านขวา
แล้วก็เขียนเลยว่าเราจะเข้าแบบลิมิตหรือว่า Take Profit ซึ่งตัวของลิมิตกับ Take Profit ตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้เองแล้วแต่ว่าเราใช้เส้นอยู่ที่ด้านบนหรือว่าด้านล่างนั่นเองนะครับก็จะเป็น Buy Limit หรือว่าจะเป็นตัวของเซลล์ก็ได้ตัวของเซลล์ก็เลือกเซลล์นะครับแล้วก็เลือกราคาได้เลยว่าเราจะเข้าตรงไหนมันก็สามารถที่จะตั้งค่าไว้ได้หมดทั้ง Take Profit ด้วยแล้วก็ Stop Loss ด้วยเราก็สามารถที่จะใช้ได้สมมุติว่าตรงเนี้ยผมบอกว่าให้ลบตัวของ200 USD เช่นเดียวกันก็คือผมอยากจะเสียแค่200เหรียญอย่างนี้เป็นต้นเราก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เลื่อน Loss เอาเลยStop Loss เราขออยู่แค่ข้างบนตรงนี้เราก็เลือกเอาเลยนะครับราคามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตัวล็อตก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งตัวล็อตเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่การที่เราเสียเงินเราก็จะเสียแค่200เหรียญเท่าเดิมนั่นเองอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของตัวของ Exness Terminal น่าใช้งานมากแล้วก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ฟรีสำหรับใครที่เปิดบัญชีผ่าน Exness นั่นเองถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะกดลิงก์ในวิดีโอนี้เข้าไปดูตัวของ Exness Terminal ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ก็มีสิทธิพิเศษได้รับเงินคืนทุกครั้งที่เทรดโดยที่คุณไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมและการคืนเงินก็จะเป็นแบบอัตโนมัติด้วยแล้วพบกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ